สวัสดีค่ะก็กลับมาช่องรักสุขภาพอีกแล้วนะคะช่องของคนรักสุขภาพค่ะวันนี้เราเอาเมนูไอเดียดีๆนะคะก็คือข้าวผัดข้าวกล้องนะคะข้าวผัดนะคะจากข้าวกล้องโดยใช้อกไก่ค่ะซึ่งเป็นเมนูทำง่ายแจกง่ายนะคะรับประทานในมื้อเที่ยงได้สบายเลยนะคะข้าวกล้องช่วยให้อิ่มท้องนานนั่นเองค่ะก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ก่อนค่ะตอนแรกเราก็ต้องเตรียมของก่อนนะคะก็คือเราจะใช้ข้าวกล้องนะคะในการนั้นแล้วก็อกไก่ค่ะเราหั่นสไลด์นะคะบางๆนะคะและไข่ไก่นะคะก็คือ2ฟองนะเบอร์2นะคะแล้วก็นี่ค่ะต้นหอมและแครอทจ้าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะโดยที่เราจะใช้น้ำมันลำข้าวหรือน้ำมันมะกอกก็ได้ค่ะขั้นตอนแรกนะคะเราก็จะใส่น้ำมันก่อนนะคะมันนิดเดียวพอนะแล้วก็ใส่กระเทียมบุกนะคะค่ะหลังจากนั้นนะคะแล้วให้เราใส่กระเทียมไปด้วยนะคะผัดกระเทียมพอหอมพอเจียวนะคะก็ไม่ต้องอะไรมากมายเนาะเป็นเมนูง่ายๆนะคะหลังจากนั้นนะคะใส่ไข่ลงไปค่ะใส่ไก่นะคะรวนพอแบบสุกๆนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะพักไว้นะคะแล้วเราก็จะนะคะตอกไข่ลงไปก่อนนะคะแล้วขยี้ไข่นะคะเพื่อที่จะให้ไข่ไม่ติดนะคะรวนพอสุกนะพอสุกเท่านั้นนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราพักตรงนี้นะเอาละค่ะพอเรากระทะว่างแล้วนะเราก็จะตอกไข่ลงไปนะคะ2 ฟองรอไข่สุกสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะขยี้ไข่นะคะให้มันเป็นร่วนๆนะเพื่อที่จะไม่ติดกระทะนะคะแล้วก็ติดข้าวมันจะไม่สวยนะคะนี่นะคะสีมันจะสวยมากนะคะถ้าอย่างนี้นะนี่นะคะเราพลิกไปพลิกมาอย่างเงี้ยนี่นะคะเราขยี้นะคะเห็นไหมไข่จะสวยมากๆเลยนะคะไข่จะสวยจริงๆนะหลังจากนั้นนะคะให้เราใส่ไก่ที่เรารวนไว้เมื่อกี้นะคะผัดให้เข้ากันค่ะและใส่ข้าวค่ะข้าวกล้องนะคะผัดให้เข้ากันนะคะอันนี้เราจะใส่สีแต่งสีหรือไม่แต่งเลยก็ได้นะคะให้ใส่สีข้าวกล้องไปเลยก็ได้นะคะแล้วเราก็ปรุงรสด้วยนะคะน้ำปลาโลโซเดียมนะคะน้ำมันหอยโลโซเดียมนะคะแล้วก็สารแทนความหวานนะคะอันนี้นะคะลดไขลดมันนะแต่ของแอดมินเนี่ยจะใช้น้ำมันหอยอยู่ที่ฟองที่1 ช้อนโต๊ะนะคะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะเราเสิร์ฟคู่กับมะนาวพวกนี้เราก็ได้แล้วนะปรุงรสอีกนิดนึงนะคะแล้วก็ใส่ในโปรโซเดียมนะคะก็คือสารแทนความหวานนะคะใส่นิดเดียวพอนะคะไม่ต้องแบบเยอะมากมายนะเราอย่าพยายามเอาปริมาณน้ำตาลเข้าถึงเป็นสารแทนความหวานก็อย่าเอาเข้าร่างกายเราเยอะนะคะส่วนแครอทค่ะหอมค่ะต้นหอมนะคะผัดให้เข้ากันเราก็ได้สีที่สดใสนะคะน่ากินแล้วนะคะผัดพอแบบหอมสุกนะคะกับแครอทสุกนะคะ
เห็นไหมสีสันน่ากินมากแถมไม่ติดกระทะด้วยเพราะเราใช้กระทะเทฟลอนนะคะกระทะเทฟลอนนะคะมีหลายยี่ห้อซื้อได้ที่ Lazada นะคะในคลิปนี้เป็นของ Lazada นะคะจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะค่ะแค่นี้นะคะเราก็ตกแต่งนะคะนิดนึงนะคะอาจจะใส่พริกไทยในการช่วยระบบย่อยอาหารนิดนึงนะคะแล้วก็ตกแต่งนะคะที่แตงกวานะคะเสิร์ฟกับแกงกวาสดนะคะแค่นี้เราก็ได้ข้าวผัดไก่คลีนกันแบบง่ายๆแล้วนะคะแล้วใส่มะนาวนิดนึงนะคะก็ลองไปทำกันดูนะคะเมนูนี้เป็นเมนูที่ง่ายแสนง่ายนะคะสำหรับคลิปนี้ทีมงานรักสุขภาพขอลาไปก่อนค่ะสำหรับคลิปเมนูนี้นะคะแนะนำให้ทานในมื้อเที่ยงนะคะอาจจะลดปริมาณข้าวรวมก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะทีมงานรักสุขภาพขอลาไปก่อนถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์พวกเราด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะอย่าลืมกดแชร์เพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ